สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ God Show Art Apocalypse ขณะนี้พี่ตินตินกำลังพูดคุยอยู่กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง16คนที่บริเวณเทวาลัยเราไปพบกับพวกเขากันครับและตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง16คนแล้วเย้ดูหน้าพวกเขาไว้นะเพราะว่า16คนนี้เนี่ยจะเป็นผู้ที่ต้องมาฝ่าฟันอุปสรรคและผ่านด่านเกมต่างๆในโลกของเกม Apocalypse หรือวันสิ้นโลกนั่นเองแต่ก่อนที่อื่นเราก็อยากจะบอกความรู้สึกเราก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเช่นกันแล้วก็ตลอดรายการนี้เลยเดี๋ยวเราจะเป็นคนนำทางทุกคนไปผ่านด่านต่างๆแต่ว่าอันดับแรกเลยที่ทุกคนจะต้องฟังเราและจำไว้เสมอกับการอยู่ในรายการนี้อันดับแรกในโลกของ Apocalypse วันสิ้นโลกเนี่ยจะมีสิ่งต่างๆมากมายที่ทุกคนไม่รู้และไม่เคยเจอมาก่อนให้คิดไว้เสมอว่ามันจะมีสิ่งผิดปกติมากมายที่ทุกคนไม่เคยเจอทุกคนวิ่งตามเราเหนื่อยมากเลยนะครับเพราะว่าอยู่ดีก็โผล่มาเลยไม่ได้ตั้งตัวเราคิดว่ามันขึ้นมาไม่ได้เฮ้ยทุกคนใจเย็นกันนะพี่คนหนึ่งที่เขาวิ่งมาเลยอ่ะก็พอจะเข้าใจแล้วแหละว่ามันก็คงต้องเตรียมแล้วแหละมันจะมีเซฟรูมที่จะทำให้เรารอดจากพวกซอมบี้พวกนี้ได้มันจะทำให้เราแบบรอดคือถามว่าเราตกใจไหมเราตกใจนะแบบว่าตอนที่มีเสียงกรี๊ดหรือว่าตอนที่ซอมบี้วิ่งออกมาเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง16คนก็ต้องเข้าไปเล่นในเกมที่1แล้วกติกาในเกมที่1จะเป็นยังไงไปดูกันเลยกติกาเกม Paradise Lost หลังจากที่โลกไม่ปลอดภัยอีกต่อไป Safe Room จึงเป็นความหวังเดียวให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง16คนรอดชีวิตจากซอมบี้ได้กติกามีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันทั้ง16คนต้องช่วยกันหาซองคำใบ้ตามจุดต่างๆรอบสระบัวนี้โดยจะมีซองคำใบ้ทั้งหมด16ซองแบ่งเป็นซองคำใบ้จริง10ซองและซองคำใบ้หลอกอีก6ซองเมื่อช่วยกันหาซองคำใบ้แล้วผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำคำใบ้มาวางไว้ที่โต๊ะส่วนกลางทั้ง2โต๊ะเพื่อให้ทุกคนได้แข่งถอดรหัสพร้อมกันเมื่อผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งตอบได้อย่างถูกต้องว่าคำใบ้นั้นๆคืออะไรคำใบ้นั้นจะไม่สามารถใช้ได้อีกและผู้เข้าแข่งขันคนนั้นก็จะได้เข้าเซฟรูมและนอกจากจะเข้าเซฟรูมได้แล้วทั้ง10คนก็จะได้คะแนนสะสมอีกด้วยโดยคนที่สามารถไขคำตอบได้เป็นคนแรกจะได้รับ50คะแนนและสำหรับคนที่ไขคำตอบได้ในลำดับต่อๆไปอีก9ลำดับคะแนนสะสมของพวกเขาจะลดหลั่นจาก50คะแนนลงไปลำดับละ5คะแนนมีเพียงคำใบ้จริงเท่านั้นที่จะเป็นกุญแจเข้าสู่เซฟรูมนั่นหมายความว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันอย่างมากที่สุด10คนจาก16คนที่จะรอดชีวิตจากมหันตภัยนี้ไปได้ผู้เข้าแข่งขันมีเวลาทั้งหมดในการหาคำตอบ40นาทีอีกทั้งในทุกๆ5นาทีซอมบี้ผู้หิวโหยจะเข้ามารุกรานพื้นที่ของผู้เข้าแข่งขันเพื่อกวนสมาธิในการคิดคำตอบและกันผู้เข้าแข่งขันให้ออกห่างจากคำใบ้บนโต๊ะเป็นเวลา1นาทีเรามาดูกันดีกว่าครับว่าใครจะเป็น10คนที่ได้เข้าเซฟรูมนี้ถ้าพร้อมแล้วสตาร์ทอันนี้คนไม่อยู่ที่นี่ใช่ปะขอบคุณค่ะพอเรามาที่ตัวแล้วปวดก็เปิดเลยฉันได้คำใบ้ที่10ค่ะบะบิบะบิมฉันกินข้าวบาบะบะบิบะบิมฉันกินปลาบาบาบอบีแมวกัดหนูจงหาประโยคว่าแมวกินฉันในภาษานี้บาบิบาบะค่ะผิดค่ะรู้สึกปวดแล้วก็แกะกาวอะไรอ่ะร้องเลยร้องเพลงหนูมาลีมีลูกแมวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวร้องไว้ต่อแล้วใครเรียกแต่อันนี้คือผิด
มาเยือนว่าบ้างวัดว่าดุจแหล่งเทพเทวดาอยู่เย้าอุดมแหล่งปัญญาตำรับตำรา ตระหง่านคู่นามเจ้า ล้อมด้วยนาคา มาเป็นโครงสี่สุภาพขนาดนี้คำตอบสู่คำใบ้นี้จะเป็นอะไร ต้องขบคิดกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ ตอนนี้ข้อที่ 5 มีคนแก้ได้แล้วนะครับ ข้อที่ 5 แก้ได้แล้วนะคะข้อที่ 5 ไม่สามารถแก้ได้อีกแล้วนะคะ Run ตอนนี้มีคนเข้าเซฟรูมได้1คนนะครับ1คน ข้อที่ 5 ไม่สามารถแก้ได้อีกแล้วนะคะข้อ9ค่ะ ขยมทเวอร์การ์ดฉันทำงาน แองทเวอร์เอ่ยเธอทำอะไร ขยมสระลันครู ฉันรักครู ขยมติวเรียน ฉันไปเรียน จงพูดว่า ฉันรักคุณ ขยมสรันโอนค่ะ ผิดค่ะ โอ๊ย จงหาจำนวนเฉพาะที่มีคุณสมบัติต่อไปนี้ สามารถนั่งได้ สามารถนอนได้ สามารถฟังเพลงได้ สามารถดูหนังได้ มีความลาดชัน จงตอบเป็นตัวเลข 3 หลัก ลองไปคิดกันดูครับ ไม่ใช่ค่ะ Run ตอบค่ะ ตอบไปแล้วค่ะ เมื่อกี้เลย ข้อ 10 มีคนแก้ได้แล้วนะครับ ข้อ 10 ไม่สามารถตอบได้แล้ว ตอนนี้เข้าเซฟรูมได้ 2 คนแล้วนะครับ เอาใจช่วยนะ อีก 14 คนที่เหลือ ก็แบบอากาศมันก็ร้อนก็อยากให้ช่วยๆกันเล่นให้มันเร็วๆหน่อยเกมเร็วอ่ะมันสนุกกว่า แล้วก็แบบคนที่เขาผ่านไปแล้วอ่ะจะได้ไม่ต้องรอนาน ถ้าเกิดว่ายากไปเนี่ย ตอนนี้ยังมีซองที่1ซองที่2ซองที่11ยังไม่ถูกเปิดนะ ไปหาอีก3ซองได้นะครับเผื่อจะเป็นคำถามที่ง่ายมากๆ และช่วยให้เราเข้าเซฟรูมได้นะครับ เหลือซองที่1 2 และ 11 นะครับ คำแรกที่9ขยมสลอรันเอยงงครับงงข้อ9ขยมสลอรันแอง ผิดค่ะ มาก A little winged creature, lifeless and hairless, swimming through the hot and greasy ocean. Unfortunately, a big blaze slashes it. At the end of the day, it reaches the shores of the northeastern crops. สิ่งนี้คืออะไร พญานาคค่ะ พญานาคผิดค่ะ ฉันอยู่บนหินร่างติดอยู่ตรงกลางธรรมชาติไม่มีดิกไม่มีขอบเขตเลยเหรอว่าคำตอบคืออะไรอีกูจะรู้ได้ไง108,900ปะ ทำไมการกินยาคุมมันช่างบั่นทอนสมองขนาดนี้ คือแบบงงมาก ชายอยู่บน หญิงอยู่ล่าง เด็กอยู่ตรงกลาง ธรรมชาติไม่มีอยู่จริง จงหาว่า คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์เทวาลัย กอศ อยู่ที่ไหนบ้าง วงเล็บ จงใช้หัวในการคิด จุฬาอยู่บนอะไรวะ ชิบหายละจุฬาอยู่บนอักษรอยู่กลางเทวาลัยอยู่ล่างกศไม่มีอยู่จริง ยังไม่ถูกค่ะ พี่เก่งมากค่ะ เพราะว่าพี่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอะดัมแอสมากๆ Run มีค่ะ Run พาทิตย์ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ข้อ 7 ค่ะ รหัสเลข Run ขยับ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 
ยับขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซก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 เข้ามา กูเจอเข้าไปที่จอแล้วก็อีทูกูได้คดีบวกเอง ใจเย็นใจเย็น ยังมีข้อหนึ่งที่ยังอยู่ในซองนะ ไปหาข้อหนึ่งอาจจะง่ายมากก็ได้ ไปหาข้อหนึ่งเร็ว ไปหาข้อหนึ่งเร็ว เลข 2 ตัวซ้ำกันเพื่อเริ่มต้น เรียนรู้คนจากทั่วทุกรัศมี เมื่อผ่านพ้นเหมือนได้เปิดโลกี ศึกษาทั่วทุกที่ในบูรพาวงเล็บคำตอบไม่ใช่ตัวเลข ข้อ7ค่ะตอบ99 ไม่ใช่ เราอาจจะคิดเยอะเกินไปหน่อย ก็เลยให้แบบว่า คิดว่ามันน่าจะคำตอบมันน่าจะแบบยากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตอบเลยตอบไม่ได้ ข้อ 8 อักษรอยู่ในใจเราทุกคนค่ะไม่ถูกค่ะ Legend has it that she creates everything. She has both men and women in her, but when we're done, thou shall believe she is a woman. คำตอบมี 3 พยางค์ลองคิดดูนะครับ แอฟโรไดต์ใช่ป่ะ ข้อ3อะไรนะคะ ใช่แอฟโรไดต์ครับ ไม่ใช่ค่ะมาค่ะ ข้อ4ค่ะ 911 ยังไม่ถูกค่ะ ไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาจะผ่านด่านกันไปได้ยังไงเนี่ย นี่ขนาดแค่ด่านแรกนะคะ แย่จริงๆเลย Run. คนที่ 3 แล้วค่ะ ใจมากเลยซอมบี้พุ่ง ข้อ 9 แก้ไม่ได้แล้วนะครับ ข้อ 9 9ถามว่าอะไร ขยมทเวอร์การ ฉันทำงาน แองทเวอร์เอยเธอทำอะไร ขยมสระลันครู ฉันรักครู ขยมติวเรียน ฉันไปเรียน จงพูดว่า ฉันรักคุณคำตอบคือ ก็ฉันรักคุณไง พูดไปเลยตรงๆ อ๋อ อีภาษาเขมรนั่นนะ ก็อยากขึ้นไปอยู่ตรงนั้นบ้างเพราะว่าข้างล่างร้อนมาก ตอนนี้มีคนเข้าเซฟรูมได้ 3 คนแล้วนะคะ ยาก มีแบบว่านโยบายให้คนที่เข้าเซฟรูมแล้วลงไปช่วยไหมคะ เรามีนโยบายให้สำหรับคนที่ได้เซฟรูมแล้วนะคะ คือหุบปากค่ะ โอเคค่ะ เราเล่นค่ะ เราเล่นกูได้ คิดไม่ออก มีเท้าโค้งแล้วเหรอ ยอมแพ้ค่ะเขาออกค่ะตัดสิทธิ์วันหลังให้ไปกระโดดรถเต้นยังง่ายกว่า ตอนนั้นสมองเรา blank space มากเลย แล้วแบบคือเราก็ปวดตอนวิ่งอะค่ะ ซอมบี้ก็กลัว อ้วกก็จะอ้วก แล้วเรานั่งลุกไปแบบเนี้ยแล้วแบบทุกคนถ่ายเรางงมากว่าทำไมเขาถึงแบบเขาก็เห็นว่าเราไม่ไหวแล้ว เขาก็เห็นว่าเราไม่ไหวแล้ว This ritual is quite patriarchal, only leading by a man. The crazy male violently screams out of his lung. Then all of us suddenly recite like a monk, nodding our heads with the words we're not able to understand. It may seem crazy in the land of rising sun. Eventually, we know who we are, and it ends with a donkey. คุมบาก้า ถูกต้องค่ะ ตอนนี้เข้าเซฟรูมไปได้อีกคนนึงแล้วนะคะ ข้อไหนไม่แก้เลยข้อ2บอกได้เลยนะคะ ตอนที่เข้าได้ก็ดีใจ แต่ก็คิดอยู่หนักเหมือนกันว่า อันนี้คือมันเป็นแบบว่ามันมีไฮรักีเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าเพราะว่ามันก็มีแบบ literal บันไดอยู่ที่แบบว่าคนที่เข้าได้แล้วอยู่สูงกว่าคนที่ยังเข้าไม่ได้ ผ่านได้ กูรายงานแล้วบอกเลย4 คนนะคะปังมากปังมาก ไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ไม่ไหวเนี่ยแต่หนูชอบนะสนุกดีค่ะ
Sing out of pride with the song that we all stand, brothers and sisters, hands in hand. In the name of beloved King, we all stand together. Raise the flag of rose up high. May the crown survive the time. With the song when we first met. มหาจุฬาลงกรณ์ค่ะสิคะน้ำใจน้องพี่สีชมพูใจมากเอ้ยไปกันเขาบอกไก่ทอง A little winged creature, lifeless and hairless, swimming through the hot and greasy ocean. Unfortunately, a big blade slashes it. At the end of the day, it reaches the shores of the northeastern crops. สิ่งนี้คืออะไร ข้อหกถูกต้องค่ะ เซฟรูมเป็นคนที่6แล้วนะคะ ตอนนี้เข้าเซฟรูมเป็น6 คนแล้วปังมากปังมาก จงหาจำนวนเฉพาะที่มีคุณสมบัติต่อไปนี้ สามารถนั่งได้ สามารถนอนได้ สามารถฟังเพลงได้ สามารถดูหนังได้ มีความลาดชัน จงตอบเป็นตัวเลข 3 หลัก คำตอบคือ 503 หรือห้องเรียนรวมของคณะอักษรศาสตร์ของเรา นั่นเอง ก็เจ็บใจไง ก็อุตส่าห์วิ่งไปไง คือก่อนหน้านี้เราตอบไปว่า 407 แล้วเราก็มั่นใจมากว่ามันต้องมี 7 ลงท้าย แล้วทีเนี้ยคำตอบมันคือภาพในหัวเราคือห้องรวม แต่ปากอะพูดไปว่า 507 แต่จริงๆมันคือ 503 ก็แบบว่ามีความแบบเฟลนิดหน่อย ตอนนี้ข้อ 4 ออกไม่ได้แล้วนะคะข้อ 4 แก้ไม่ได้ อีก4 นาทีจะหมดเวลาเกมนี้แล้วนะ ข้อ 3 Legend has it that she creates everything. She has both men and women in her, but when we're done, thou shall believe she is a woman. กอส มันคืออะไรคะ ห้องกอสข้อเดียวก็คือข้อ หมดเวลาค่ะ โอ้โห เป็นไงบ้าง เห็นไหมแค่เกมแรกเนี่ย ก็ดุเดือดขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าเป็นเกมอื่นๆอ่ะ ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอมาสรุปเกมที่ 1 ก่อนดีกว่า มีผู้เข้าแข่งขันที่เข้าไปในเซฟรูมได้ทั้งหมด 9 คน 9 คนเลยนะจาก 16 แต่ว่าเสียดายมากยังเหลืออีก 7 คนที่ยังเข้าไม่ได้ จะต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราเตรียมแผนการสำรองไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมีอีกเกมหนึ่งที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าเซฟรูมไปได้ทั้งหมดทั้ง 16 คนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปติดตามต่อกันได้เลย ไป จริงๆ แล้วพี่ก็ดูมานะคะตารางสีมงคลอะแล้วสีเหลืองอะก็เป็นสีแห่งความสูญเสียด้วยในวันนี้ โอ้โห สีเสื้อไม่เกี่ยวหรอก อยู่ที่ความสามารถ หลังจากช่วงที่ 1 ของเกม Paradise Lost เราได้มีผู้เข้าแข่งขันทั้ง 9 คนเข้ามาอยู่ในเซฟรูมแล้ว และเซฟรูมก็ได้ล็อกตัวเองลง แต่ทว่าพวกเขาจะทิ้งเพื่อนๆที่อยู่นอกเซฟรูมไม่ได้ พวกเขาทั้ง 9 คนจึงต้องหาทางปลดล็อกประตูเซฟรูมเพื่อให้ผู้ที่อยู่ข้างนอกเข้ามาหลบภัยร้ายซอมบี้ด้วยกัน กติกาเกมมีอยู่ว่าผู้ที่อยู่ในเซฟรูมจะต้องตามหาสิ่งของในห้องแห่งนี้ให้ได้ครบ และถูกต้องเพื่อนำมาวางรวมที่แท่นปลดล็อกประตู ถ้ามีสิ่งของมาวางอยู่บนโต๊ะครบและถูกต้องแล้ว ประตูจะเปิดออกเป็นอันจบเกม คนที่รู้ว่าสิ่งของเหล่านั้นคืออะไรบ้าง คือคนที่อยู่นอกเซฟรูมและพวกเขาต้องใบ้สิ่งของเหล่านั้นให้กับผู้ที่อยู่ในเซฟรูมให้ได้ โดยเวลาใบ้คนใบ้จะต้องกำมือและห้ามใช้เสียง โดย1 คนจะใบ้สิ่งของเพียง1 ชิ้นเท่านั้น ตอนนี้ผู้ที่เข้าเซฟรูมไม่ได้คือดุสิตปาร์ตี้เบสปีบสตางค์อ๋องจ้านอย่างไรก็ตามผู้ชมทุกท่านก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผู้ที่อยู่ข้างในจะต้องช่วยผู้ที่อยู่ข้างนอกคำตอบก็คือ
ทุกๆ 5 นาที คะแนนสะสมของผู้ที่อยู่ในเซฟรูมจะลดลง 5 คะแนน และผู้ที่อยู่ข้างนอกก็จะต้องพยายามเข้าห้องให้ได้ เพราะว่าทุกๆ 5 นาที คะแนนสะสมของผู้ที่อยู่นอกเซฟรูมจะลดลง 2 คะแนน สำหรับผู้ที่อยู่ข้างในจะมีเพียง 7 คนจาก 9 คนเท่านั้นที่จะได้รับคะแนน กล่าวคือ 3 คนแรกที่ช่วยผู้ที่อยู่นอกเซฟรูมได้สำเร็จจะได้รับคะแนนสะสมเพิ่ม 15 คะแนน และผู้ที่อยู่ข้างในอีก 4 คนที่เหลือ เมื่อช่วยสำเร็จแล้วจะได้คะแนนสะสมเพิ่มคนละ 10 คะแนน สำหรับผู้ที่อยู่ข้างนอก ผู้ที่ใบ้สำเร็จเป็นคนแรกจะได้รับคะแนนเพิ่ม 20 คะแนน และผู้ที่ใบ้สำเร็จเป็นลำดับต่อๆไปจะได้คะแนนลดหลั่นลงมาลำดับละ 2 คะแนน และตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วว่ากติกาของเกมที่ 2 เป็นอย่างไร ถ้าอยากจะรู้แล้วเกมที่ 2 สนุกไหม ไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มเกมค่ะ เอาแล้วของอยู่ไหนยาว พุ่งไปหยิบเหรอ ก็คิดว่าแบบมันก็คงเป็นของอะไรสักอย่างอะในห้องอะคือหนูได้มาม่าเกาหลีพี่แล้วมันง่ายมากอะเพราะหนูสวดมนต์ก่อนจับ แกะแล้วแม่ คู่กับน้องอองค่ะ ตัวหอมตัวหอมแม่แกเอามาจากตรงไหนอะไรวะอย่าหยอกกันเจ้าแพนไหนคะคอยที่คนเดียวไม่แม่หรอแม่ ได้สบู่โชโกส อะไรวะใส่แล้วหอมอะไรใส่แล้วหอมไม่ใส่แล้วหอมอะไรใส่แล้วหอมแม็กกี้หรือเปล่าแม็กกี้หอมกินได้ไหมหมอนมันไม่เขียวกินได้เปล่าจ๊อกสีเขียวเป็นหมอนเปล่า ของปีบครับ ไอ้ที่มันมีไม้หายหนีบฉีบไม้หนีบให้ดูสิดูสิพี่ได้ยุ่งเหรอ5 นาที คือยังขนาดอยู่บ้านนะ เรายังหาของในบ้านไม่เจอเลย ต้องถามแม่ตลอดแล้วแม่ก็จะแบบอ้าวอยู่นี่ไงหรืออะไรแบบเนี้ย 5 นาทีแรกผ่านไปแล้วนะอะไรไม่ใช่ว่ายอีดูสิว่ายมันผ่านเหรอเป็นอะไรโอ้โหไม่เกี่ยวกับอาการผ่านเหรอผ่านเหรออะไรวะฮะอะไรวะกระต่ายเล่าเหรออะไรอ่ะกระต่ายแค่หรอกตุ๊กตาแค่หรอกตุ๊กตาแค่หรอกตอนนี้เก่งมากอะไรต่อเปิดแล้วหรอ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นจริงๆหนูควรจะทำได้เร็วกว่านี้ อะไรที่ได้อะไรเอเราดิเปิดแล้วหอมอะไรวะเราเปิดแล้วหอมเล่นเลยวะเขียนอะไรเปล่าวะอะไรเล็กไม่ใช่ขนาดเล็กเหรอน้ำอกปะอะไรอันนี้ถูกยังถูกแล้วอะไรต่อน้ำอกปะน้ำอกอะไรอีดูสิอะไรเล็กนะหรออะไรเล็กนะหรอสระเอเราเล็กแล้วมีเลข8แล้วก็เปิดได้ไปผ่านเหรอมันคือหมอนนอนใช่เหรอไม่นอน คือหนูรู้ว่าดุสิตเขาต้องการหีบหนูก็ตะโกนว่าเอาหีบมาเอาหีบมา หีบอยู่ตรงไหน อ้าว ค่ะ ดูแบบปัน ท่านเขียนไขไม่มีหีบเลยเหรอคะท่านเขียนอะไรต่อ เพื่อนก็แบบยังไม่ยอมเอามาสักทีนานมากค่ะ ไม่ซ่อนไม่ได้และหีบดูสิกูนะทำไมหีบใช่ไหมแล้วมันก็ไขเลยเขียนปากกาเอาปากกาใส่มีกุญแจกระดาษแล้วแปะได้ เขาใบแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือเราก็รู้ใช่ไหมว่ามันคือพาน แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยเขาก็ทำอย่างงี้ เขียน แล้วก็ทำอย่างงี้ แล้วเราก็นึกว่ามันคือการไข แล้วก็พานเขียนไขเหรอ กลัวไม่ใช่ใช่ปะไม่ใช่อะไรวะในที่สุดก็ได้แล้วเว้ย โจทย์มันค่อนข้างยากมากๆเลยแหละ คือเพื่อนๆคนอื่นก็บอกตรงกันว่ามันยาก หีบไม่ได้
มาเจอกันอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราขอสรุปเกมทั้งวันนี้ก่อนเลยว่าจากที่เราเนี่ยไปเล่นเกมที่1มาเกมนั้นเป็นเกมที่เราทำไมต้องหาคำใบ้ต่างๆทุกคนก็ไปหากันมาแล้วก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นเลยทำให้มี9คนเนี่ยที่สามารถเข้าเซฟรูมได้แต่ก็ยังเหลือ7คนที่ยังเข้าเซฟรูมไม่ได้ใช่ไหมไหนคนไหนเป็น7คนที่ยังเข้าไม่ได้ตอนแรกจากเกมที่1แต่ว่าในเกมที่2เนี่ยพวกเขาทุกคน16คนช่วยกันจนทำให้เพื่อนๆทั้ง16คนเนี่ยเข้ามาในห้องเซฟรูมได้ทั้งหมดเลยก็คือรอดแล้วในมิชชั่นนี้เนาะปรบมือให้ตัวเองโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าเกมที่1เกมที่2เนี่ยทุกคนเล่นมามันก็มีคะแนนสะสมเป็นคะแนนของตัวเองด้วยแล้วคะแนนนี้ก็จะมีผลต่อเกมถัดไปด้วยเช่นกันหรืออาจจะมีผลต่อการประกาศอะไรก็ว่าไปเนาะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะประกาศคะแนนเลยทีละคนคะแนนสะสมอันดับ1ของวันนี้นะคะเป็นของน้องเดียนะครับได้ไป45คะแนน คนชนะไม่พูดเยอะ ลิเดียเขาเก่งครับ แต่ว่าคนเก่งมันต้องพลาดบ้าง 45คะแนนคนนี้คือจิ๊บจ้า EP นี้ performance ฉันดีมาก คนทางบ้านดูแล้วจะต้องแบบว่าจะต้องเข้าใจว่าทำไมฉันมีความสามารถมากขนาดนี้ และดีดี้อย่าหวังเลย ฉันเนี่ยแหละ คนที่จะขึ้นเป็นท็อปทุก EP อันดับ2นะน้องการ35คะแนนอันดับ3น้องอาร์ม30คะแนนอันดับที่4น้องหมิง30คะแนนอันดับที่5น้องริว20คะแนนอันดับที่7เนี่ยพลิกจากเดิมอันดับที่7เป็นน้องปาร์ตี้14คะแนนอันดับที่8น้องอ้อง12คะแนนอันดับที่9น้องแบม10คะแนนอันดับที่10น้องปีก10คะแนนอันดับที่11น้องสตางค์8คะแนนอันดับที่12น้องจ้าน6คะแนน เดี๋ยวต้องคอยดูไปครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ออกตัวแรง ไม่ได้เปิดตัวไม่ได้อะไร ผมก็จะนิ่งๆไปเรื่อยแล้วก็คอยดูว่าคนที่นิ่งๆเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนครับผม อันดับที่13น้องพิน5คะแนนอันดับที่14น้องเบส4คะแนนโอเคน้องดูสิทธิ์ได้ไป2คะแนนแล้วน้องนูได้ไป0คะแนนนะครับ กดดัน กดดันเลย ก็ได้คะแนนกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่อย่างที่บอกว่าคะแนนเนี้ยเก็บไว้ก่อนเนาะเพราะว่าคะแนนเนี้ยสำหรับวันนี้ต้องบอกกันเลยว่าไม่มีการคัดออกค่ะยี่อันนี้ไม่มีการคัดออกนะทุกคนแต่ว่าแต่ว่าในครั้งต่อไปก็คงจะไม่ได้โชคดีแบบนี้อีกแล้วเนาะก็อาจจะมีเรื่องราวอื่นๆอีกที่เรายังไม่บอกผู้แข่งขันทุกคนเนาะไว้ไปเจอกันเองดีกว่าโอเคแล้ววันนี้เนี่ยผู้ชมทุกท่านก็อาจจะได้เห็นทุกคนออกฤทธิ์ออกเดทแต่ละคนมีสไตล์คาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันเนี่ยก็ฝากเชียร์พวกเขาด้วยเนาะไว้เจอกันสัปดาห์หน้าเนาะทุกวันนี้เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนและผู้แข่งขันก็จะลาทุกคนไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ5 4 3 2 1ปั้ง ยินดีต้อนรับผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ God Show เกมที่ทุกคนกำลังจะไปเจอมีชื่อว่า Arena of War ในที่สุดเราก็มีที่หยุดยืนสลัดทิ้งโลกข่มขืนที่ลาหลัง มาร่วมญาตาทัพรักเสรี มีพลัง จุดไฟหวังสร้างโลกใหม่ให้โสภี ในวันนี้จะต้องมีคนออกจากรายการ 4 คนก็แต่กูจับมึงทำไม มาดิเฮ้ย ง่ายเดี๋ยวยิงมาก็ระวังกัน ระวังให้ดีนะ ขอประกาศเปิดสงครามณบัดนี้